1 2 3 4 5คณะสงฆ์นะครับวัดศรีบุญเรืองบ้านหัดแพงนะครับกำลังเตรียมพร้อมที่จะเจริญพุทธมนต์ฉลองกฐินนะครับพอทายกกำลังจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับไม่รู้ว่าหมดไฟหรือเปล่านะครับจุดยังไงก็ไม่ติดนะครับโอ้ยแล้วกล้องนี้ดูมาจากไหนหรือว่าถ่ายรูปนี่ลูกฟิวบริกระถ่ายไปดูเป็นคุณลูกที่หนาอีเจ้ามาคุ้มตัวนี้แล้วเนี่ยเอาเบิ่งเด้อพี่น้องทั้งหลายมาเบิ่งแม่กันผู้โอ้เทศกลบ่ สามแก้วแม่นบ่ มันสายแก้วเนาะเบิ่งได้เบิ่งแกะเบิ่งตลับผักใส่กอดสลาครับครับครับ ไม่ได้ตื่นเต้น ยิ้มเลยยิ้มเลย เอาวันนี้ก็เที่ยงอารัธนาพระปริตรเลย